ชื่นชอบการตกปลานะครับผมวันนี้พามาแนะนำเรียกว่าหมายแล้วกันนะฮะที่นี่เป็นที่พักนะครับอยู่กลางทะเลนะครับผมเป็นสะพานที่ยื่นเข้าออกไปในกลางทะเลนะครับอันนี้มีชื่อว่าชโลมคาเฟ่นะครับผมดูเป็นสะพานยาวเข้าไปในทะเลนะครับจะมีเป็นห้องพักนะครับอันนี้โซนแรกจะมีอยู่2โซนนะครับที่นี่เป็นที่พักกลางทะเลนะครับผมแจ่มๆเลยครับโอ้ยน้ำสวยมากอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยหมายแจ่มๆไปเลยครับทริปนี้แต่จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ที่แน่ๆงามตาแน่นอนครับ เจอที่พักแล้ว นี่ฮะโซนที่พักอีกที่โซนหนึ่งจะเป็นวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโอเคเดี๋ยวจอดรถครับตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อยนะครับผมชโลมคาเฟ่นะครับนี่ชโลมคาเฟ่นะครับก็เดี๋ยวไปติดต่อข้างในนะครับอันนี้จะเป็นที่พักไปติดต่อห้องก่อนนี่อันนี้ก็ได้กุญแจมาที่เรียบร้อยนะครับผมไปเข้าห้องนะครับจูดี้อยากเข้าห้องเลยมันมีน้องอยู่ในกรงครับไปเนี่ยตาห้องไหนเราเล่นอะไรโอ้โหอย่างเลข106เสี่ยงโชคกันได้นะครับผมยังไงห้องเราจริงปะเนี่ยหมุนนี่ถ่ายแล้วอีกทีอีกห้องเราจริงไหมหน้าเลยเข้ามาแล้วโอ้โหปิดประตูมีอะไรให้เราบ้างรวดดิก็คงลงนะฮะเข้ามาเป็นห้องน้ำเลยแค่นี้จุดเอไปดูสำรวจก่อนนี่ที่สำคัญนะมาดูนี่ฮะเสียงนอนเข้ามาเป็น
วิวทะเลเลยนะครับเปิดประตูมาเป็นไง สวยไหม สวย แต่ยังทำไมของมันไม่มียาก มันก็จะเป็นคาเฟ่นะ แต่เราตกปลาตรงนี้ได้เลยครับ นี่วางคันเลยตรงนี้เลย ก็แช่อ่างดูคันเบ็ดแม่แคมเดี๋ยวไปขนของครับ จัดเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ เมนูลีลาไปเลย เดี๋ยวเนี่ยคุณเป็นจัดมาเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลครับหมายแรกครับล่อกระจกกระแจกทั้งงานเลยเมื่อกี้ชุดแรกก็ ติดหมดเลยครับ หมายถึงติดต่อข้างล่างนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ ติดทุกคันเลย มีคันเนี้ยปลากินนี่คันเนี้ยวัดปุ๊บติด ก็เลยเก็บทุกคันเนี่ยติดหมดเลยทุกคัน ไม่รู้ติดอะไรนะ เดี๋ยวลองลงอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ถ้าติดอีกอันนี้จะปล่อยให้เอาสายสั้นๆหน่อย ถ้าติดอีกก็เดี๋ยวไปตกที่ปลายสะพานครับ ที่ปลายสะพานมีที่ตกได้อีกเราจะเอาไฟไปส่องหมึกด้วยวันนี้เตรียมไฟส่องหมึกมาไปส่องหมึกด้วยก็ตอนนี้ก็ถือว่าเรานั่งเล่นเก็บแรงเติมพลังตัวเองไว้ก่อนครับกับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ ตกไปแล้ว หมายนี้โคตรแจ่มจัดแต่ได้ตัวด้วยนี่แจ่มว้าวเลย
อย่าทำต้องทำสายหน้าใหม่ขาดหมดเลยอ่ะไปลองดู โอ้ยมาแล้วปลาอะไรอ่ะ ข้างปานจ้า เอ้า อันนี้ก็เหมือนจะดังปะมีแรงยิ้มได้ขึ้นมาหน่อย นี่ข้าวปานมาแล้วหนึ่งโตอุ้ยโอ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 ้ย แล้วเอาที่ใส่ปลามาปะน่ะฮะนี่ไงเราก็เลี้ยงปลาในนี้เลย เอามาใส่ในนี้ อยากได้ใหญ่กว่านี้ทำไง อ๋อมีถังอยู่ถัง ถังเลย ถังอยู่ที่รถ หลุดมาแล้วใช่ไหม เรียบไปแล้ว กุ้งหาย ก็เห็นปะ เห็น ก็เดี๋ยวย้ายครับ เดี๋ยวไปปลายสะพานเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้ามานะครับ คือตรงหน้าเนี่ย ถ้าตีไปตรงๆอะติดไม่รู้ว่าติดอะไรอะเหมือนเป็นเชือกเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะติด แต่ถ้าตีออกซ้ายออกขวาได้ อันนี้ผมอยู่ห้องริมสุด ห้องริมสุดติดกับคาเฟ่นะครับก็คือตีออกซ้ายออกขวาได้ไม่ติด แต่ถ้าตีออกไปตรงๆเนี้ยติด นี่ก็ได้มาหนึ่งแต้มเป็น มองไม่เห็น นี่ เป็นข้างปานนะครับ ไอ้ไฝ เดี๋ยวไปเปิดไฟล่อหมึกที่ปลายสะพานดีกว่าวันนี้เตรียมไฟล่อหมึกมาด้วย เขา เดี๋ยวย้ายของจะไปเจอที่ปลายสะพานครับผมเอาตรงนี้นี่ก็มาอยู่ที่ปลายสะพานนะครับผมถึงแล้วลงคันมาที่เรียบร้อยแล้วลงไป3 คัน ตึงมันอยู่กับมือหนึ่งแห่งภาคตะวันออกนะครับผม มองไม่เห็น นี่นี่ มาลุ้นดูว่าตรงนี้จะมีตัวไหมนะครับผมได้ไหมฮะเรือชนหรือเปล่า เฮ้ยเบาติดสายเปล่าติดสายโอ้เดี๋ยวก็ตกใจนึกว่าโอ้แล้วก็ไม่บอกกันเลย ยัง กรรมเอามันไปไหน ได้เก๋ามา1 โต ว้าว เก๋าอื้อหือตื่นแต่เช้าเลยเหรออืม ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนเลยเหรอ เดี๋ยวเมื่อคืนแกหนีฉันกลับห้องสวัสดี อุ๊ยตัวอะไรไม่รู้ นะครับยามเช้านะครับผมอืม ดูเด็ดตัวอะไร ก็
รยากาศอย่างเช้านะ อันนี้ไม่เช้าแล้วแหละสายๆแล้วหนีกลับมานอนเฉยไม่ได้บรรยากาศที่ปลายสะพานเลย ก็เดี๋ยวนี่ให้ดูปลาเมื่อคืนอ่ะถือนี่หน่อยปลาเมื่อคืนมาดูนี่ดูซะก่อน อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ปลาเก๋า นี่ ปลากดโคตรใหญ่ นี่ดูฝ่ามือ นี่เก่านะวะเอาเรื่อง อันเนี้ย ไอ้นี่ปลาสาก อืม ไอ้สากก็ถือว่าหมายนี้แจ่มนะครับ มีตัว แต่ว่าตรงนี้ถ้าตีตรงเนี้ยต้องระวังติดหน่อย ไปถามคนพื้นที่มาแล้วเขาบอกว่า จะมีลุงคนหนึ่งเขาจะมาวางอวนนะครับ ที่ติดคือติดอวน ต้องดูดีๆหรือนั่นแหละวัดดวงว่าวันไหนลุงจะมาวางอวน ก็ติดไว้หลายอันตีตรงนี้ แต่ปลายสะพานมีตัวครับ ตามสะพานก็หมายแจ่มไปเลยตรงนี้ อันนี้มันลูกปลาอะไรนะเต็มเลย เดี๋ยวอาบน้ำไปกินอาหารเช้า ไปทานอาหารเช้ากันครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปตรงนี้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับว่าเราจะพากันไปที่หมายไหนนะครับผมสำหรับหมายนี้ให้กี่คะแนน 9 อืม เต็มร้อยเฮ้ยไม่ได้ เต็มร้อยเลยว่าซ้อนหมายนี้ถือว่าเด็ดนะ ปลาเข้าดีอยู่ แล้วก็เป็นวิวทะเลนะครับ ห้องสวย สบายนอนสบายครับทริปนี้ไม่ต้องเก็บเต็นท์ ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็อาบน้ำแล้วปัดตูดออกได้เลยจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายบาย